ธรรมะฟังเฉยๆไม่มีประโยชน์เท่าไหร่หรอกนะมันอย่างพระเรียนนักธรรมเรียนอะไรกันแล้วไม่ได้มาปฏิบัติไม่มีประโยชน์เท่าไหร่สู้กิเลสไม่ได้พวกเราฟังธรรมะแล้วต้องเอาไปทำนะลงมือปฏิบัติให้จริงจังจริงจังไม่ได้แปลว่าเคร่งเครียดเมื่อก่อนหลวงพ่อเคยไปกราบครูบาอาจารย์องค์หนึ่งอยู่กาฬสินธุ์ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นให้ท่านได้ประเรียน9 ประโยคนี้มาอาจารย์มหาเขียนท่านจำพระไตรปิฎกได้ท่านท่องจำได้หลาย10 เล่มตอนที่เจอท่านพระไตรปิฎก45 เล่มท่านตอนนั้นได้สัก30 เล่มนะท่านเป็นคนชอบพิสูจน์ว่าข้อความต่างๆข้อมูลต่างๆนะมันเป็นไปได้จริงแล้วอย่างบอกพระอานนท์นะจำพระสูตรได้เยอะแยะเลยท่านสงสัยว่าคนคนหนึ่งมันจะจำได้เหรอพระสูตรเนี่ยยาวมากนะท่านก็เลยลองท่องดูจำได้ท่องพระวินัยท่องพระสูตรอะไรตอนเจอท่านนะท่านเริ่มท่องอภิธรรมแล้วท่านบอกมาประโยคหนึ่งนะน่าฟังท่านบอกธรรมะทุกข้อของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะเพื่อการปฏิบัติทั้งสิ้นนะไม่ว่าเรื่องอะไรที่สอนเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติทั้งนั้นเอามาปฏิบัติได้ไม่ใช่ฟังเล่นๆท่านไม่ได้แสดงธรรมเพื่อให้เราแตกฉานมีความรู้เยอะท่านแสดงธรรมเพื่อให้เราลดละกิเลสนะจนพ้นทุกข์ได้เพราะฉะนั้นธรรมะนะถ้าเราฟังแล้วเราเอาไปทำนะลงมือทำก็มันไม่ยากอะไรทั้งหรอกขั้นแรกก็ตั้งใจรักษาศีล 5ไว้ให้ดีเอา5 ข้อพอแล้วนะเอาไว้ได้สกทาคาแล้วอยากขึ้นอนาคาอะไรนะก็ไปถือศีล 8เอาศีล 5สำคัญในองค์มรรคทั้ง8ในส่วนของศีลไปดูให้ดีเป็นเรื่องศีล 5เท่านั้นสัมมาวาจามันก็ศีลข้อ 4สัมมากัมมันตะศีลข้อ 1ข้อ 2ข้อ 3สัมมาอาชีวะก็คือเอาศีลข้อ 1 2 3 4มาทำงานเลี้ยงชีวิตตัวเองส่วนศีล 5ข้อ 5มันเป็นเรื่องของการเจริญสติแล้วถ้าเราติดสารเสพติดอะไรพวกนี้เจริญสติยากเป็นตัวศีลที่จำเป็นจริงๆนะก็คือศีล 5 ข้อตั้งใจรักษาไว้ไม่ต้องขอกับพระนะขอไปหมดเดี๋ยวพระไม่เหลือศีลลำบากเราตั้งใจเอาเองเราจะรักษาศีล 5ให้ดีที่สุดบางครั้งมันก็พลาดทีก็ศีลขาดบางทีไม่ถึงกับขาดแต่ดั่งพร้อยเราค่อยๆฝึกตัวเองขั้นแรกตั้งใจรักษาศีลไว้แล้วเราจะรักษาศีลได้ดีถ้าเรามีสติถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่นะความโลภความโกรธความหลงมันก็มาครอบงำเรา
ทำให้เราทำผิดศีลงั้นศีลนะหัดเบื้องต้นนะรักษา5 ข้อแต่พอรักษาเป็นแล้วรักษาข้อเดียวมีสติรักษาจิตเอาไว้แล้วศีลทั้งหมดมันจะมาเองนะอันนี้หลวงพ่อไม่ได้โมเมนะสมัยพุทธกาลเคยเล่าหลายทีแล้วมีพระมาบวชด้วยศรัทธาแล้วท่านพบว่าพระเนี่ยมีศีลเยอะมีวินัยเยอะท่านทำไม่ได้หมดหรอกท่านจำไม่ได้ก็เลยไปหาพระพุทธเจ้าเวลาศึกบอกให้ท่านจำไม่ไหวแล้วอยู่ต่อไปท่านกลัวเป็นพระไม่ดีทำให้ศาสนาเสียหายพระเจ้าบอกถ้าศีลจำนวนมากรักษาไม่ได้รักษาข้อเดียวไหวไหมท่านบอกถ้ามีศีลข้อเดียวท่านรักษาได้บอกให้มีสติรักษาจิตไว้คอยดูแลจิตใจตัวเองไว้จิตใจเราโลภขึ้นมาเรารู้จิตใจเราโกรธขึ้นมาเรารู้จิตใจเราหลงขึ้นมาเรารู้จิตใจฟุ้งซ่านเรารู้จิตใจหดหู่เรารู้พอกิเลสเกิดแล้วเรามีสติรู้ทันนะกิเลสจะดับเมื่อกิเลสดับก็ไม่มีตัวผลักดันให้เราทำผิดศีลอย่างความโกรธเกิดขึ้นถ้าเราไม่มีสตินะความโกรธก็ครอบงำจิตใจเราก็ไปด่าเขาไปตีเขาไปฆ่าเขาไปทำลายทรัพย์สินของเขาอะไรเนี่ยก็ไปผิดศีลแต่เรามีสติความโกรธเกิดแล้วมีสติความโกรธก็ดับเราก็ไม่ไปทำร้ายใครนะไม่ไปลักทรัพย์ใครนะไม่ไปประพฤติผิดในกามนะนี่เราผิดศีลเพราะกิเลสมันครอบงำจิตได้แต่ถ้าเรามีสติคอยรู้ทันจิตใจตัวเองกิเลสอะไรเกิดแล้วรู้กิเลสอะไรเกิดแล้วรู้จะได้ศีลอัตโนมัติเรียนกับหลวงพ่อนะมันต้องเรียนจนถึงขั้นอัตโนมัติถึงจะเรียกว่าภาวนาเป็นศีลก็ต้องเป็นศีลอัตโนมัติไม่ได้เจตนาต้องรักษาอีกต่อไปแล้วเบื้องต้นต้องเจตนาไว้ก่อนที่จะไม่ทำชั่ว5 ข้อแต่พอเรามีสติรักษาจิตจริงๆนะไม่ต้องเจตนารักษาศีลนะมันไม่ทำชั่วเองแล้วถัดจากนั้นสิ่งที่เราต้องฝึกนะคือสมาธิสมาธินะมันมี2 ตระกูลใหญ่ๆตระกูลหนึ่งจิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่องเป็นอารมณ์ที่มีความสุขอันเนี้ยจิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวนะก็เรียกว่าอารามณูปนิชฌานอารมะนะก็คืออารมณ์นั่นแหละนะจิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวนะวิธีที่ให้จิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวก็ไม่ยากอะไรนะเราก็เลือกดูจิตเราชอบอารมณ์ชนิดไหนที่อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วมันไม่ยั่วให้กิเลสรุนแรงนะเราก็อยู่กับอารมณ์นั้นไปอันนี้เป็นการทำสมาธิเพื่อให้จิตสงบมันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรารู้จักเลือกอารมณ์อย่างหลวงพ่อนะถนัดอานาปานสติหายใจออกหายใจเข้าเนี่ยถนัดว่าฝึกมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่7 ขวบฝึกอานาปานสติหายใจแล้วมีความสุขนะเมื่อเวลาต้องการให้จิตใจพักผ่อนนะหลวงพ่อก็ไม่อยู่กับลมหายใจจิตเพ่งเนี่ยภาษามันไม่ดีนะคำว่าเพ่งคือจิตนั้นระลึกตรึกอยู่กับลมหายใจไม่ได้เพ่งหรอกนะนี่คนไทยแปลคำว่าฌานว่าเพ่งนะที่จริงอาการจริงๆมันไม่ได้เพ่งหรอกนะถ้าขืนเพ่งนะมันยังมีโลภะเจืออยู่ไม่สงบจิตใจมีความอยากสงบนะไม่มีวันสงบหรอกไม่มีเพราะอะไรเพราะจิตใจไม่มีความสุขให้เราใช้จิตใจธรรมดานะไปรู้อารมณ์กรรมฐาน
ที่เราอยู่แล้วมีความสุขนะอะไรก็ได้แต่ว่าต้องไม่ทำให้กิเลสเราแรงอย่างบางคนเล่นไพ่แล้วมีความสุขนะอย่างนั้นจิตไม่สงบบางคนบอกอยู่ในอารมณ์มันเดียวดูตลาดหุ้นช่วงนี้กำลังเป็นขาลงแล้วลงตัวแดงขึ้นเยอะแยะอะไรเงี้ยบอกวันหนึ่งอยู่ในอารมณ์เดียวดูตลาดหุ้นอันนี้ไม่ได้หรอกอย่างดูตลาดหุ้นนะเดี๋ยวก็เกิดราคะเดี๋ยวก็เกิดโทสะมันยั่วกิเลสมากไปเราเลือกอารมณ์กรรมฐานที่มันไม่ยั่วกิเลสในตำราเขาก็ยกตัวอย่างมาให้40ข้อเรียกกรรมฐาน40เอาไว้ทำสมถะที่จริงไม่ได้มีแค่40หรอกมีนับไม่ถ้วนนะอย่างถ้าเราชอบกลางคืนบางคนก็ชอบกลางคืนนะแล้วสงบเงียบอากาศไม่ร้อนจัดมีพระจันทร์ขึ้นมีดาวขึ้นนั่งดูพระจันทร์นะมีความสุขนะจิตก็สงบนะหลวงพ่อตอนเด็กๆบ้านอยู่ริมคลองหลวงพ่อก็ชอบไปนั่งริมคลองดูระลอกน้ำรู้จักไหมระลอกก็คลื่นขนาดจิ๋วๆอะเวลาลมมันโชยนะมันก็เกิดระลอกน้ำเล็กๆพลิ้วๆนะนั่งดูรู้สึกมีความสุขนะจิตถ้ามีความสุขแล้วจิตก็สงบเลยนะเนี่ยดูระลอกน้ำก็ไม่ได้ว่ายั่วกิเลสรุนแรงนะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีแค่40ข้อหรอกถ้าเราฉลาดเราก็อาจจะมีกรรมฐานเฉพาะตัวของเราเองแต่อย่าค้นคว้าเยอะนะหมวกค้นคว้ามากไปฟุ้งซ่านสังเกตเอาเราอยู่กับอะไรแล้วเรามีความสุขเราก็อยู่กับอันนั้นแหละแต่สิ่งที่อยู่นั้นต้องไม่ยั่วกิเลสด่าคนแล้วมีความสุขนะเล่น Facebook เล่นไลน์อะไรทั้งวันแล้วมีความสุขอย่างนี้มันยั่วกิเลสไม่มีทางสงบอะมีแต่ฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นเราเลือกอารมณ์ที่ดีอะแล้วเราก็รู้อารมณ์นั้นไปด้วยจิตใจธรรมดาอย่างเวลาเราจะรู้ธรรมานาปานสตินะเราตอนนี้เรานั่งอยู่นะเราใช้ใจปกติของเราตอนนี้เห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าไม่ได้ถลำลงไปเพ่งลมหายใจนะถ้าเราไปเพ่งลมหายใจมันจะออกไปทางกสิณมันไปได้แต่อ้อมมากเลยถ้าเราเอาสมาธิชนิดสงบสบายอยู่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะอันนี้เรานั่งหายใจไปเห็นร่างกายเราหายใจร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกรู้ด้วยจิตใจธรรมดานี่คนเกือบทั้งหมดนะทำสมาธิยังไงก็ไม่สงบสักทีเพราะว่าจิตมันไม่ถูกต้องเรามักจะมีจิตที่โลภหรือไม่ก็มีจิตที่โกรธคือเคร่งเครียดนะเครียดทำกรรมฐานไปด้วยจิตใจที่เคร่งเครียดจิตไม่มีความสุขจิตไม่มีวันสงบหรอกงั้นเราใช้จิตใจธรรมดานี่แหละดีที่สุดเพราะเวลาที่เราทำสมถะนะสิ่งที่เราได้มานะเราจะได้จิตที่ผ่องใสสงบผ่องใสประภัสสอนเนี่ยถ้าเราทำสมาธินะเราจะได้จิตพวกนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเราทำสมาธินะใจเราเคร่งเครียดมุ่งอย่างเดียวว่าทำยังไงจะสุขทำไงจะสงบทำยังไงจะดีทำไงจะเกิดสติเกิดปัญญาเนี่ยทำด้วยโลภเพราะฉะนั้นเกือบร้อยของนักปฏิบัตินะไปสังเกตดูตัวเราเองนี่แหละทันทีที่เราคิดถึงการทำกรรมฐานเราจะเริ่มดัดแปลงจิตใจตัวเองจิตใจธรรมดาเนี่ยจะถูกทำลายไปอย่างรวดเร็ว
เราคิดว่าการปฏิบัติที่ดีนะเราต้องทำจิตให้แข็งแข็งทื่อๆแน่นๆอะไรเงี้ยเพราะเวลาลงมือปฏิบัตินะใจมันก็แน่นไปหมดแล้วไอ้อย่างนั้นทำไงก็ไม่สงบหรอกเพราะไม่มีความสุขมันทำไปด้วยความเคร่งเครียดงั้นเราเลือกอารมณ์นะอารมณ์อันไหนที่เราอยู่แล้วมีความสุขแล้วเราก็อยู่กับอารมณ์นั้นด้วยจิตใจที่มีความสุขไม่เคร่งเครียดใช้ใจธรรมดานี้แหละอย่างขณะนี้ใจของเราธรรมดานะเรายังไม่ได้คิดเรื่องการปฏิบัติใจเราเป็นธรรมดาเราก็เห็นร่างกายหายใจไปด้วยใจธรรมดาแป๊บเดียวก็สงบแล้วเพราะเรารู้อารมณ์นะสมมติเราชอบหายใจแล้วมีความสุขเราก็รู้อารมณ์ที่มีความสุขรู้ด้วยจิตใจที่มีความสุขจิตใจธรรมดาธรรมดาไม่เคร่งเครียดสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะเพราะเรารู้อารมณ์กรรมฐานนะด้วยจิตใจปกติจิตใจธรรมดาอย่าแทรกแซงจิตให้เคร่งเครียดถ้าเราจับหลักตรงนี้ได้นะเวลาเราต้องการทำความสงบนะนาทีเดียวก็สงบแล้วนะถ้าชำนาญจริงแวบเดียวก็สงบแล้วนะค่อยๆฝึกนะทีแรกมันไม่สงบง่ายเพราะว่าใจมันเต็มไปด้วยความโลภแล้วมันก็ฟุ้งซ่านมากมันก็สงบยากนี่เราสมมติเราถนัดหายใจแล้วก็หายใจไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะเรารู้ลมหายใจไปด้วยจิตใจสบายๆจิตใจธรรมดาหลวงพ่อก็ไม่อยากใช้คำว่าจิตใจสบายเดี๋ยวก็ไปแกล้งทำใจสบายๆเคลิ้มขึ้นมาอีกรู้อารมณ์กรรมฐานไปนะตัวนี้ต้องรู้จักเลือกรู้ด้วยจิตใจธรรมดารู้ไปอย่างธรรมดาไม่นานหรอกสมาธิชนิดสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวก็จะเกิดขึ้นนะเรียกว่าได้อารามณูปนิชฌานอารามณูปนิชฌานมีประโยชน์อะไรมันทำให้จิตมีกำลังนะถ้าจิตไม่มีกำลังไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจิตล้มเหลวนะล้มพลิกไปพลิกมาระทดระทวยอะไรเงี้ยมันเดินปัญญาไม่ได้หรอกมันไม่มีแรงงั้นเวลาที่เราเดินปัญญานะถึงจุดหนึ่งจิตมันเหนื่อยเราก็กลับมาอยู่กับอารามณูปนิชฌานถ้าจิตมีแรงเราก็ไปเดินปัญญาต่อนะเนี่ยสมาธิชนิดที่หนึ่งมันทำให้จิตมีเรี่ยวมีแรงจิตสดชื่นมีกำลังนะแล้วของแถมมีนะพวกอภิญญาทั้งหลายก็มาจากอารามณูปนิชฌานนี่แหละเป็นส่วนใหญ่พวกฤทธิ์ทั้งหลายนะส่วนใหญ่ก็มาจากอารามณูปนิชฌานมันมีฤทธิ์ที่ไม่ได้เกิดจากอารามณูปนิชฌานเหมือนกันนะพวกบุญญาฤทธิ์เนี่ยไม่ได้อาศัยกำลังของฌานแต่อาศัยกำลังของบุญนะนี่สมาธิมันมีอีกชนิดหนึ่งนะชื่อลักขณูปนิชฌานลักขณูปนิชฌานเนี่ยเป็นสมาธิที่สามารถทำให้จิตนะมีความสามารถที่จะเห็นลักษณะคือไตรลักษณ์ของรูปนามกายใจนะลักขณูปนิชฌานตำราเขาชอบไปแปลว่าเพ่งลักษณะนะเขาติดคำว่าเพ่งอ่ะเขาแปลคำว่าฌานว่าเพ่งนะถ้าทำฌานเป็นแล้วไม่ได้เพ่งหรอกนะจิตมันทรงตัวอยู่เองไม่ได้เพ่งให้อยู่ถ้ายังเพ่งอยู่ไม่ได้เรื่องหรอกนะมันทรงตัวอัตโนมัติเมื่อกี้บอกแล้วว่าต้องการอารามณูปนิชฌานสมาธิชนิดที่ทำให้จิตสงบสุขได้พักผ่อนอะไรเนี้ยรู้จักเลือกอารมณ์ที่เหมาะกับตัวเองเรารู้อารมณ์นั้นด้วยใจธรรมดานะไม่บังคับจิตใจแป๊บเดียวสงบตรงที่เราไปบังคับจิตใจนะจิตจะต้องทำงานมากขึ้นถ้าจิตทำงานมากขึ้นจิตก็ไม่ได้พักผ่อนแต่ถ้าเราใช้จิตธรรมดาไม่ได้ดิ้นรนไปด้วยความโลภโกรธหลงอะไรจิตใจธรรมดา
ไม่ดิ้นจิตก็ได้พักผ่อนนะเราก็ได้สมาธิชนิดที่หนึ่งนี่สมาธิชนิดที่หนึ่งนะยังไม่พอการที่เราจะเจริญปัญญานั้นมันเป็นงานหลักงานทำความสงบของจิตเนี่ยเป็นงานสนับสนุนงานหลักของเราคือการเจริญปัญญาผลที่ได้จากการเจริญปัญญาคือวิมุตติความหลุดพ้นนะเพราะฉะนั้นงานหลักก็คืองานเจริญปัญญาการเจริญปัญญานั้นจะทำได้ถ้าเรามีสมาธินะคือความตั้งมั่นของจิตที่สามารถเห็นความเป็นไตรลักษณ์ได้ที่เรียกลักขณูปนิชฌานนะคือเห็นลักษณะคือเห็นไตรลักษณ์นะไม่ใช่เห็นตัวอารมณ์อันแรกทำเพื่อความสงบนะจะเห็นตัวอารมณ์มุ่งไปที่ตัวอารมณ์แต่ลักขณูปนิชฌานเนี่ยไม่ได้มุ่งไปเพ่งตัวอารมณ์ไม่ได้จ้องตัวอารมณ์แต่มุ่งไปที่การเห็นไตรลักษณ์วิธีที่เราจะฝึกให้ได้ลักขณูปนิชฌานนะไม่ยากหรอกเราปรับนิดนึงใช้กรรมฐานอันเดิมที่เราทำเพื่อความสงบนั่นแหละไม่ต้องไปหากรรมฐานใหม่หรอกแต่เราเปลี่ยนตัวเอกตอนทำอารมณูปนิชฌานคือเราใช้อารมณ์เป็นตัวตั้งสนใจไปที่อารมณ์กรรมฐานนะแต่ถ้าเราจะทำลักขณูปนิชฌานนะเราปรับมาสนใจที่จิตใจตัวเองที่เป็นคนรู้อารมณ์กรรมฐานธรรมชาติของจิตกับอารมณ์นะเป็นของคู่กันเสมอเมื่อไรมีจิตเมื่อนั้นต้องมีอารมณ์กระทั่งโลกุตตรจิตนะก็มีอารมณ์คือนิพพานนะนั้นมีจิตต้องมีอารมณ์มีอารมณ์ต้องมีจิตเวลาเราจะทำอารมณูปนิชฌาน เราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องนะถ้าเราจะทำลักขณูปนิชฌานเราคอยรู้ทันจิตไว้เราก็ทำกรรมฐานอย่างเดิมแหละแต่แทนที่จะเพ่งเล็งความสนใจไปที่อารมณ์นะให้เราคอยรู้เท่าทันจิตตัวเองไว้อย่างหลวงพ่อท่านจะทำลักขณูปนิชฌานนะสมัยก่อนนะเวลาจะทำลักขณูปนิชฌานหลวงพ่อก็มาหายใจนะหายใจนะเคยใช้ทำอารมณูปนิชฌานเพ่งอารมณ์มาแต่เด็กเราก็ปรับนิดเดียวเองนะเราเห็นร่างกายหายใจไปใจเราเป็นคนรู้สึกอยู่นะแล้วพอเราหายใจไปนะใจเราหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ว่าจิตใจเราหนีไปคิดเรื่องอื่นแล้วเนี่ยตัวหลักที่เราจะรู้นะคือจิตไม่ใช่อารมณ์ถ้าสนใจในตัวอารมณ์เราจะได้สมาธิชนิดที่หนึ่งนะอารมณูปนิชฌานแต่ถ้าเราสนใจที่จิตของเราเองเราจะได้สมาธิชนิดที่สองคือลักขณูปนิชฌานอันเนี้ยในตำราไม่มีหรอกนะหลวงพ่อสรุปออกมาจากการปฏิบัติจากประสบการณ์จริงๆนะไม่ได้กางตำรามาสอนพวกเรานะมันพูดด้วยความมั่นใจนะแล้วเอาหลักเนี้ยไปสอนพวกเราทั้งพระทั้งชีทั้งโยมอะไรเนี้ยจำนวนมากนะที่เข้าใจขึ้นมานะสามารถเข้าใจได้เข้าใจธรรมะนะงั้นเวลาเราจะต้องการสมาธิชนิดตั้งมั่นเห็นไตรลักษณ์ได้อะเราก็ทำกรรมฐานอย่างเดิมแหละแต่ให้ความสนใจมาที่ตัวจิตหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปนะสมมตินะจะใช้อารมณ์อื่นก็ได้แล้วคอยรู้ทันจิตไว้ดูท้องพองดูท้องยุบนะถ้าจิตจมลงไปที่ท้องรู้ทันจิตหลงไปคิดลืมท้องแล้วรู้ทันนะอย่าไปเพ่งท้องนะเพ่งท้องก็เป็นอารมณูปนิชฌานท้องเป็นของถูกรู้เราไปเพ่งสิ่งที่ถูกรู้เพ่งอารมณ์นะมันก็เป็นสมาธิที่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราทำกรรมฐานถ้าเป็นอย่างหลวงพ่อทำก็หายใจจิตหนีไปคิดก็รู้จิตจมลงไปอยู่ที่ลมหายใจก็รู้นะ
หรือคนไหนดูท้องพองยุบก็ดูไปอะไรก็ได้ไม่ยากหรอกดูท้องพองยุบแล้วจิตหนีไปคิดก็รู้จิตจมลงไปแช่อยู่ที่ท้องก็รู้ตรงที่จิตมันเคลื่อนไปตรงนั้นแหละจิตมันมีกิเลสชื่ออุทธัจจะมันฟุ้งซ่านนะมันฟุ้งซ่านแล้วเรามีสติรู้ทันนะจิตเราเคลื่อนเรารู้จิตเราเคลื่อนเรารู้นะจะเคลื่อนไปคิดหรือเคลื่อนไปเพ่งก็เหมือนกันแหละเคลื่อนเรารู้เคลื่อนเรารู้ทุกครั้งที่รู้นะทุกครั้งที่สติรู้เท่าทันจิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาจิตที่เคลื่อนจะดับจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดนะไม่เกิดอัตโนมัติเลยอย่างพระอาจารย์ท่านก็ชอบสอนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้สอนอะไรไม่รู้นะเมื่อก่อนเคยเห็นท่านสอนเรื่องหลงก็รู้หลงก็รู้นะเมื่อเราหลงก็รู้เอานะพอรู้ว่าหลงแค่รู้ว่าหนีไปคิดนะนี่คือรู้ว่ามันหลงไปคิดแล้วหรือมันหลงไปเพ่งเรารู้ทันตรงนี้นะจิตหลงจะดับนะถ้าจิตหลงดับจิตรู้จะเกิดขึ้นเองจิตรู้นั่นแหละนะเป็นจิตที่จะใช้เดินปัญญาต่อไปนะจิตตัวนี้ตั้งมั่นสงบด้วยตั้งมั่นด้วยบางดวงมีความสุขบางดวงเป็นอุเบกขานะตัวนี้ในตำราเขาเรียกมหากุศลจิตญาณสัมปยุตอสังขาริกังญาณสัมปยุตก็คือประกอบด้วยปัญญาเดินปัญญาได้ด้วยนะอสังขาริกังคือไม่ได้เจตนาให้เกิดอัตโนมัติเพราะว่าเรามีสติรู้ทันจิตที่หลงจิตที่หลงก็จะดับก็จะเกิดจิตที่รู้ขึ้นโดยอัตโนมัติเนี่ยสมาธิอัตโนมัติฝึกไปเรื่อยๆนะต่อไปเคยหลงยาวก็จะหลงสั้นลงนะต่อไปจิตขยับแป๊บหนึ่งก็เห็นแล้วเพราะฉะนั้นจิตก็จะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมามีกำลังนะพอจิตเราตั้งมั่นมีกำลังแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินปัญญาแล้วศีลเราก็ทำแล้วด้วยการมีสติรู้ทันจิตใจของตัวเองกิเลสอะไรเกิดรู้ทันกิเลสอะไรเกิดรู้ทันศีลก็เกิดแล้วพอเรามาทำสมาธินะจิตเราเคลื่อนเรารู้จิตเราเคลื่อนเรารู้แล้วก็อาศัยสติอะไรรู้ทันจิตไปสมาธิก็จะเกิดนะงั้นสติสำคัญนะถ้าไม่มีสติไม่มีศีลไม่มีสติไม่มีสมาธิงั้นสติเป็นตัวสำคัญและสติที่สำคัญมากคือสติที่รู้เท่าทันจิตใจตัวเองอย่างถ้าเรารู้ว่าจิตใจเรามีกิเลสเกิดขึ้นนะกิเลสจะดับเราจะไม่ผิดศีลเราจะมีศีลอัตโนมัติศีล1 ข้อไม่ใช่ศีล5 ข้อ8 ข้อแล้วถ้าเราทำกรรมฐานแล้วจิตเราเคลื่อนเรารู้นะจิตมันก็จะไม่เคลื่อนยาวนะไหลขยับตัวนิดนึงก็เห็นแล้วจิตก็ค่อยๆตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเราจะได้สมาธิชนิดที่2นะพอเรามีสมาธิชนิดที่2ต่อไปเราก็ถึงขั้นการเจริญปัญญาการเจริญปัญญานั้นมันยังมี2 ส่วนนะในขั้นภาคปฏิบัตินะส่วนหนึ่งเป็นการเจริญปัญญาเบื้องต้นส่วนหนึ่งเจริญวิปัสสนาปัญญาการเจริญปัญญาเบื้องต้นเนี่ยพอจิตเราตั้งมั่นแล้วเรารู้สึกอย่างขนาดนี้จิตพวกเรามีกำลังนะมีสมาธิอาศัยที่ฟังหลวงพ่อเทศเนี่ยจิตเป็นกุศลนะจิตมันมีความสุขมีความตั้งมั่นขึ้นมารู้สึกไหมร่างกายมันนั่งอยู่นะลองพยักหน้าสิรู้สึกไหมร่างกายมันขยับนะเห็นไหมร่างกายที่เคลื่อนไหวนะเป็นของถูกรู้ถูกดูนะร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูไอ้คนที่เป็นผู้รู้ผู้ดูก็คือไอ้จิตที่มันตั้งมั่นอยู่นั่นแหละเป็นผู้รู้ผู้ดูเราไม่ต้องหาตัวจิตที่ตั้งมั่นนะหลวงปู่ดูลบอกใช้จิตแสวงหาจิตอีกกลับหนึ่งก็ไม่เจอเพราะมันไม่ต้องไปหามันเอาแค่ว่าหลงแล้วรู้มันจะได้จิตที่ตั้งมั่นพอได้จิตตั้งมั่นแล้วอย่าตั้งอยู่เฉยๆนะเดินปัญญาต่อด้วยการดูลงไปเลยร่างกายเนี่ยเป็นของถูกรู้ถูกดูนะร่างกายไม่ใช่จิต
จิตเป็นผู้รู้ผู้ดูหรือดูละเอียดต่อไปในร่างกายก็มีเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์อยู่ความสุขความทุกข์ไม่ใช่ร่างกายอย่างเรานั่งทีแรกเนี่ยยังสบายอยู่นั่งไปนานๆมันปวดมันเมื่อยขึ้นมาเห็นไหมความปวดความเมื่อยกับร่างกายนะคนละอันกันนะร่างกายมันตั้งอยู่ความปวดความเมื่อยมันแทรกเข้ามานะแล้วทั้งร่างกายทั้งความปวดความเมื่อยในร่างกายนะก็เป็นของถูกรู้จิตเป็นผู้รู้ผู้เห็นนะนี้เราดูต่อไปละเอียดต่อไปอีกเราก็จะเห็นนะความสุขความทุกข์ไม่ได้มีเฉพาะในร่างกายแต่ที่มีอยู่ตลอดเวลาคืออยู่ที่จิตจิตเนี้ยเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวไม่สุขไม่ทุกข์มีสามแบบนะเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆนะเราก็จะเห็นนะเวลาจิตเรามีความสุขเกิดขึ้นถ้าเรามีจิตที่ตั้งมั่นเราก็จะเห็นเลยความสุขในใจเราเป็นของถูกรู้ไม่ใช่ตัวเราหรอกนะมันเป็นของถูกรู้จิตเป็นคนไปรู้มันเข้าความทุกข์ในจิตใจก็เป็นของถูกรู้จิตเป็นคนไปรู้มันเข้าเนี่ยค่อยๆฝึกนะมันคือการแยกขันธ์นะแยกขันธ์แยกรูปแยกนามอย่างเราเห็นร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งจิตเป็นคนรู้อยู่ส่วนหนึ่งนี่เราแยกรูปกับนามได้เราเห็นว่าร่างกายนะกับความสุขความทุกข์ในร่างกายก็เป็นคนละอันกันจิตที่เป็นคนรู้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะอันนี้เราก็แยกรูปแยกนามได้นะหรือเราเห็นความสุขความทุกข์ในจิตใจนะเห็นกุศลอกุศลในจิตใจเกิดขึ้นหมุนเวียนเปลี่ยนไปเราก็จะเห็นนะสุขทุกข์นะก็เป็นของถูกรู้ถูกดูสุขทุกข์ยังไม่ใช่จิตเป็นของที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปดีหรือชั่วนะเช่นโลภโกรธหลงคือจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลอะไรเนี้ยก็ยังไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นของถูกรู้อย่างเวลาความโกรธเกิดขึ้นนะถ้าเราภาวนาเป็นนะเราจะเห็นว่าจิตมันโกรธไม่ใช่เราโกรธมันมีความโกรธเกิดขึ้นนะในความรู้สึกอะความโกรธมันผุดขึ้นมานะเป็นของถูกรู้ถูกดูความโกรธไม่ใช่จิตจิตเป็นคนรู้ว่าโกรธเนี่ยพอแยกตรงนี้ได้นะนี่เรียกว่าเราเดินปัญญาในเบื้องต้นแล้วถัดจากนี้ก็จะขึ้นสู่วิปัสสนาปัญญาแล้วจะเห็นไตรลักษณ์แล้วตรงนี้ยังไม่เห็นไตรลักษณ์ตรงนี้แค่แยกสิ่งที่เรียกว่าตัวเราออกเป็นส่วนๆนะร่างกายส่วนหนึ่งเวทนาทางกายเวทนาทางใจเนี่ยเป็นอีกขันธ์หนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะความปรุงดีปรุงชั่วก็เป็นอีกขันธ์หนึ่งเรียกสังขารขันธ์จิตเป็นวิญญาณขันธ์เนี่ยเราแยกขันธ์ได้การแยกรูปแยกนามแยกธาตุแยกขันธ์นะเป็นการเจริญปัญญาในเบื้องต้นก่อนที่เราจะก้าวขึ้นสู่การเจริญวิปัสสนาปัญญานี่พอเราแยกได้แล้วต่อไปเราก็ดูสิทุกตัวที่เราแยกออกมานะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งสิ้นร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยดูสิเดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้าร่างกายที่หายใจออกไม่เที่ยงร่างกายที่หายใจเข้าไม่เที่ยงทำไมต้องหายใจออกทำไมต้องหายใจเข้าก็เพื่อหนีทุกข์หายใจออกอย่างเดียวก็ทุกข์ก็ต้องหายใจเข้าแก้ทุกข์หายใจเข้าก็ทุกข์ก็ต้องหายใจออกแก้ทุกข์โอ้ร่างกายนี้มีแต่ความทุกข์นะร่างกายเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้าไปมีธาตุไหลออกมาตลอดเวลานะร่างกายเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาร่างกายนะไม่เคยบอกเลยนะว่ามันคือตัวเรามือเคยบอกไหมว่ามือคือเราไม่บอกหรอกจิตต่างหากเป็นคนไปพูดเอาเองไปตัวว่ามือเป็นตัวเราที่จริงมือเป็นอะไรเป็นวัตถุเป็นวัตถุธาตุของโลกเนี่ยเราหัดดูอย่างนี้เรื่อยๆนะเราก็จะเห็นนะร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ยอยู่ในขั้นการเจริญวิปัสสนาแล้วคือเห็นไตรลักษณ์เวลาเห็นเวทนาคือความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในกายเห็นความสุขความทุกข์ความเฉยไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นในจิตใจเราก็ดูไปเราเห็นมาแต่แรกแล้วว่าสุขทุกข์นะหรือเฉยมันไม่ใช่จิตเราเป็นของถูกรู้ถูกดู
แล้วพอเราดูต่อไปนะเราก็จะเห็นนะความสุขมันก็ไม่เที่ยงนะมาแล้วมันก็ไปความทุกข์มันก็ไม่เที่ยงจิตใจที่เฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์มันก็ไม่เที่ยงเนี่ยเราเห็นอนิจจังนะหรือเราเห็นว่าความสุขนะมันก็ไม่ยั่งยืนหรอกถูกบีบคั้นให้แตกสลายความทุกข์ก็ไม่ยั่งยืนนะตัวนี้เรียกว่าทุกขังทุกขตานะมันถูกบีบคั้นให้แตกสลายจิตใจเราจะสุขจิตใจเราจะทุกข์หรือร่างกายเราจะสุขจะทุกข์เราสั่งไม่ได้นะตรงที่เราสั่งไม่ได้ควบคุมไม่ได้เรียกว่าเราเห็นอนัตตานะเนี่ยตัวนี้เราขึ้นวิปัสสนาแล้วเราเห็นไตรลักษณ์เห็นนะไม่ใช่คิดถ้าคิดไม่ใช่วิปัสสนานะต้องเห็นเอาเห็นจริงๆว่าร่างกายเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นจริงๆว่าเวทนาคือสุขทุกข์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะเห็นจริงๆว่ากุศลอกุศลทั้งหลายโลภโกรธหลงทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะอย่างเวลาเราโกรธเนี่ยเราบางคนทำไมมันเที่ยงมันโกรธอยู่ได้นานนะที่จริงเพราะสติกับสมาธิยังไม่พอถ้าสติสมาธิพอนะสติระลึกรู้ความโกรธปุ๊บดับทันทีเลยแต่ถ้ากำลังมันไม่พอนะสติมันจะไม่มีกำลังจริงสติตัวเก๊ๆหน่อยนะโกรธเนื้อรู้ว่าโกรธแล้วไม่ดับนะถ้าไม่ดับแล้วทำไงสังเกตไปสิความโกรธไม่คงที่นะเดี๋ยวโกรธแรงเดี๋ยวโกรธเบาเดี๋ยวก็โกรธแรงเดี๋ยวก็โกรธเบานะเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงให้ดูได้นะค่อยๆดูไปสุดท้ายก็รู้นะสภาวะทั้งหลายนะล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมทั้งหลายเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูเรื่อยๆต่อไปจิตมันก็สรุปได้สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับตัวเราไม่มีร่างกายไม่ใช่เราสุขทุกข์ไม่ใช่เราดีชั่วไม่ใช่เราจิตที่เป็นคนไปรู้ก็ไม่ใช่เราอีกนะเนี่ยค่อยๆฝึกต่อไปมาเห็นอย่างนี้นะว่าจิตไม่เป็นเราไม่มีอะไรเป็นเราอีกแล้วเราจะเห็นจิตไม่เป็นเราได้นะก็ดูง่ายๆเห็นไหมจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับสั่งให้จิตสุขก็ไม่ได้ห้ามจิตทุกข์ก็ไม่ได้จิตดีเกิดแล้วก็ดับจิตชั่วเกิดแล้วก็ดับเนี่ยสั่งให้จิตดีเกิดอย่างเดียวไม่ให้ชั่วเกิดก็ห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้หรือจิตจะเป็นผู้รู้จิตจะเป็นผู้คิดก็ห้ามมันไม่ได้สั่งมันไม่ได้จิตจะไปดูรูปหรือไปฟังเสียงหรือไปดมกลิ่นหรือไปลิ้มรสหรือไปรู้สัมผัสทางกายหรือไปคิดทางใจก็สั่งไม่ได้นะเราทำอะไรไม่ได้เลยมันทำงานของมันได้เองแต่ถ้าเห็นอย่างนี้นั้นจะรู้เลยตัวจิตเองก็เป็นอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็บังคับมันไม่ได้ที่เราภาวนามาตั้งแต่เห็นกายเห็นเวทนาเห็นสังขารอะไรเข้ามาเนี่ยนะเพื่อวันหนึ่งเนี่ยจะเห็นเข้าถึงตัวจิตนะเพราะจิตน่าเป็นหัวหน้าของธรรมะทั้งปวงลำพังเราเห็นกายเห็นเวทนาเห็นสังขารไม่ใช่ตัวเราของเรานะบางทียังเห็นจิตเป็นตัวเราของเราอยู่นะอันนี้ยังไม่ได้ต้องดูไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งจิตก็ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราตรงนั้นแหละเราจะเข้าใจธรรมะเข้าใจว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดดับเป็นธรรมดาไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนถาวรนั่นเรียกว่าเราได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้นะเราจะต้องฝึกให้มีศีลอัตโนมัติฝึกจนกระทั่งเราได้สมาธิอัตโนมัติแล้วการที่เราคอยดูเกิดดับไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันเห็นเกิดดับโดยไม่เจตนานั่นแหละปัญญาอัตโนมัติทีแรกมันยังไม่อัตโนมัติหรอกนะดูบ่อยไปถ้าไปมันอัตโนมัตินะไม่ได้เจตนาจะรู้สึกมันก็รู้สึกไม่ได้เจตนาจะเห็นสภาวะมันก็เห็นนะนั่นปัญญาอัตโนมัติมันเกิดแล้วเมื่อศีลอัตโนมัติสมาธิอัตโนมัติปัญญาอัตโนมัติทำงานอยู่อย่างเงี้ยเราขาดตัวสำคัญไปนะตัวนี้มันถูกทำลายไปคือตัวโลภะเจตนาโลภะเจตนาอย่างเราถือศีลมีความโลภซ่อนอยู่อยากได้เป็นคนดีอยากเป็นเทวดานะทำสมาธิก็มีความโลภซ่อนอยู่นะอยากมีฤทธิ์มีเดชอยากไปเป็นพระพรหมอย่างเงี้ย
เจริญปัญญาก็อยากรอบรู้อยากแตกฉานอย่างเนี้ยกิเลสแทรกอยู่นะถ้ากิเลสแทรกอยู่นะจิตใจก็ยังจะดิ้นรนสร้างภพสร้างชาติต่อไปเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราภาวนาจนกระทั่งศีลอัตโนมัติสมาธิอัตโนมัติปัญญาอัตโนมัติคือเห็นไตรลักษณ์โดยไม่เจตนาจะเห็นนะตรงนี้เราไม่มีเจตนานะไม่มีความโลภเจตนาที่เจือด้วยความโลภเรียกว่าโลภะเจตนาโลภะเจตนาเนี่ยเป็นเจตนาทางจิตใจนะเป็นเจตนาทางจิตใจมันทำให้จิตใจเนี่ยเกิดการทำงานการทำงานของจิตใจนั้นเรียกว่าภพงั้นไอ้ตัวโลภะเจตนาซึ่งมันเป็นเจตนาทางใจนะมันมีชื่อนะชื่ออะไรวะมโนสัญญาเจตนาเจตนาทางใจมโนสัญญาเจตนาเป็นปัจจัยให้เกิดกรรมกรรมก็คือการที่จิตดิ้นรนทำงานนั่นเองตรงที่จิตดิ้นรนทำงานนั่นแหละจิตสร้างภพไปเรียบร้อยแล้วนะก็ไม่เกิดโลกุตระเพราะมันเกิดภพซะแล้วแต่ถ้าศีลอัตโนมัติสมาธิอัตโนมัติปัญญาอัตโนมัติไม่มีโลภะเจตนานะเมื่อขาดเจตนานะที่เจือด้วยโลภะตัวเนี้ยจิตก็จะไม่ดิ้นรนนะไม่ปรุงแต่งต่อจิตจะเข้าถึงความเป็นกลางจิตจะสักว่ารู้สักว่าเห็นพวกเราชอบพูดนะสักว่ารู้ว่าเห็นนะมันยากมากนะกว่าจะสักว่ารู้ว่าเห็นจริงนะนอกนั้นก็พูดแต่ปากนะมันไม่สักว่ารู้ว่าเห็นหรอกสักว่ารู้ว่าเห็นได้เนี่ยมันต้องเดินปัญญาจนแก่รอบเต็มทีแล้วนะมันถึงจะสักว่ารู้ว่าเห็นเป็นกลางจริงๆนะเป็นการกลางต่อรูปธรรมนามธรรมต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวงด้วยปัญญายิ่งคือการที่เราเห็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนะจนกระทั่งจิตเข้าสู่ความเป็นกลางตัวนี้เรียกว่าสังขารูปเอกขาญาณนะมีปัญญานะทำให้เกิดความเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงสุขทุกข์ดีชั่วเนี่ยเสมอกันเมื่อมันเสมอกันนะมันจิตมันก็ไม่ดิ้นรนต่อไม่ปรุงแต่งต่อเมื่อจิตมันไม่ปรุงแต่งจิตมันก็เข้าสู่ภาวะที่พ้นจากความปรุงแต่งพระนิพพานนะคืออะไรพระนิพพานคือสภาวะที่พ้นจากความปรุงแต่งนิพพานเป็นสภาวะที่พ้นจากกิเลสตัณหานะถ้ายังมีโลภะเจตนาอยู่ไม่มีวันเจอนิพพานนะถ้าจิตใจยังดิ้นรนปรุงแต่งอยู่กระทั่งแต่งดีนะหรือพยายามจะไม่ปรุงแต่งนั่นก็ปรุงแต่งนะจิตก็ไม่นิพพานเพราะจิตยังหลงในความปรุงแต่งอยู่ไม่ใช่วิสังขารนะนั้นเนี่ยคือเส้นทางนะวันนี้ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ยเหมือนกับคลี่แผนที่ให้พวกเราดูนะตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเมื่อรู้แล้วต้องเอาไปทำถ้าไม่ทำก็งั้นแหละนะถ้าไม่ปฏิบัติกิเลสไม่กลัวคนที่รู้ธรรมะเยอะนะกิเลสกลัวสติปัญญานะมันพัฒนาสติปัญญาขึ้นมาแล้วสมาธิหายไปไหนสมาธิเป็นตัวหนุนเสริมให้เกิดปัญญานะเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องมีสติมีศีลมีสมาธิมีปัญญานะพูดง่ายๆนะมีสติมีปัญญานั่นแหละสำคัญเคยได้ยินไหมธรรมะที่มีอุปการะมากคือสติสัมปชัญญะสติปัญญานั่นแหละนะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกอย่างนี้นะวันหนึ่งเราก็จะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเราก็จะเห็นโลกมันเคลื่อนไหวไปนะโลกมันก็ไปอย่างโน้นไปอย่างนี้เจริญแล้วเสื่อมนะไม่ได้เป็นไปตามใจปรารถนามันเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่มาปรุงแต่งมันไปทุกหนทุกแห่งนะตั้งแต่จิตใจของเราเดี๋ยวก็เจริญเดี๋ยวก็เสื่อมนะในร่างกายเราเดี๋ยวก็ถึงจุดเจริญจุดเสื่อมเลยนะเดี๋ยวก็เจ็บไข้เดี๋ยวก็แข็งแรงอะไรนะในครอบครัวเราหน้าที่การงานเราบางช่วงก็เจริญบางช่วงก็เสื่อมชาติบ้านเมืองบางทีก็เจริญบางทีก็เสื่อมเพราะนั้นแหะคือโลกโลกเป็นอย่างนั้นแหละมันไม่มีหรอกดีอย่างเดียวมีดีได้มันก็ยังมีเสื่อมได้เจริญได้ก็เสื่อมได้เพราะ
ราะฉะนั้นใจเราต้องหนักแน่นมั่นคงไว้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเกิดขึ้นในจิตใจของเราจนถึงในบ้านเมืองนะในภูมิภาคในโลกอะไรจะเกิดขึ้นจิตใจเราต้องหนักแน่นมั่นคงไว้เผชิญทุกสิ่งทุกอย่างนะด้วยความเข้มแข็งต้องเข้าใจว่าทุกอย่างที่เราเจอเนี่ยมันเป็นวิบากมันเป็นวิบากอย่างความเจริญหรือความเสื่อมของบ้านเมืองมันเป็นวิบากร่วมกันของคนจำนวนมากนะทำกรรมมาด้วยกันอะไรเกิดอยู่ที่เดียวกันนี้นะเวลาบ้านเมืองเจริญนะมีความสุขด้วยกันเวลาเสื่อมก็มีความทุกข์ด้วยกันเองมันเป็นเรื่องของกรรมนะเรื่องของวิบากงั้นสู้ไปรู้อยู่กับมันด้วยความรู้เท่าทันอย่าหวั่นไหวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฟังเลยตกใจเลย อะไรๆมันก็ไม่เกินแค่ตายหรอกนะ คิดถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงในสงสารอะไรนะเรื่องอะไรที่ใหญ่โตนะถ้าเราคิดถึงอีกหน่อยเราก็ตายวะนะสมมติเราห่วงบ้านห่วงเมืองนะอีกหน่อยเราก็ตายคนที่เขาอยู่เขาก็ต้องดูกันไปนะวางใจนะรู้จักปลดปล่อยจิตใจของเราให้มันสงบสันติก้าวไปข้างหน้านะอย่าให้โลกธรรม8ประการนะโลกธรรมคือเจริญแล้วเสื่อมนะมากระทบใจเราได้นะด้วยสติด้วยปัญญานะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ก็แล้วพรุ่งนี้ไม่อยู่ที่วัดนะหลวงพ่อไปเทศที่บ้านจิตสบายอาทิตย์หน้าไม่อยู่นะหน้าไม่อยู่ต่อไปส่งกันบ้านเบอร์1ระหว่างวันรู้สึกตัวไปอยู่กับพุทโธไปดูกายที่เคลื่อนไหวแต่ก็ยังเพ่งยังหลงสมาธิยังไม่ดีพอเพราะยังมีกฎข่มเวลาทำสมาธิแต่กิเลสน้อยลงห่างโลกมากขึ้นขอคำแนะนำด้วยครับนั่นแหละภาวนาแล้วมันจะเห็นนะโลกมันห่างออกไปเรื่อยๆทุกข์ก็สั้นลงไปเรื่อยๆแต่กิเลสนี่ถี่ยิบเลยดูกิเลสมียั่วเยอะไปหมดนะอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่เดิมเรามีกิเลสแล้วเราไม่เคยเห็นนี่สติเราดีกิเลสเล็กกิเลสน้อยเกิดเราก็เห็นแล้วรู้สึกยิ่งภาวนาเนี่ยกิเลสยิ่งเยอะแต่เราดูสิใจเราห่างโลกมากขึ้นมากขึ้นนะจุดอ่อนของเบอร์1ก็คือยังแต่งจิตให้มันนิ่งๆอยู่อย่าน้อมจิตให้มันนิ่งนะที่หลวงพ่อเทศวันนี้ไปฟังให้ดีนะการทำสมาธิไม่ใช่การแต่งให้จิตนิ่งๆนะรู้กรรมฐานไปด้วยจิตใจธรรมดาใช้จิตใจธรรมดาธรรมดารู้สึกไปถึงเวลาที่จิตรวมมันรวมของมันเองอะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นความเคยชินนะอย่าให้มันมุดเข้าไปรู้สึกไว้อย่าให้ขาดความรู้สึกตัวหายใจไปนะหายใจไปด้วยความรู้สึกตัวหายใจไปแล้วเห็นจิตมันขยับไปขยับมาจิตมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาทีก็หนีไปคิดอย่างนั้นก็รู้เอาไม่ห้ามมันหรอกคอยรู้ทันมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวสมาธิที่แท้จริงมันจะเกิดขึ้นมันจะไม่นิ่งๆไม่ซึมๆนะในภาพรวมนะเบอร์1ภาวนาได้ดีนะภาวนาใช้ได้แต่อย่าน้อมจิตให้ติดนิ่งติดซึมก็แล้วกันต่อไปมันจะเห็นนะทุกอย่างมันมาแล้วก็ไปจิตใจมันก็ทำงานได้เองเดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็คิดเดี๋ยวมันก็ถลำลงไปเพ่งทำงานได้เองแต่ถ้าเราลงมือปฏิบัติแล้วจิตเราก็จมลงไปเพ่งนะไม่เห็นไตรลักษณ์แล้วมันก็นิ่งอยู่นานนะถ้าจิตเราไม่จมลงไปนะมันจะเคลื่อนไหวไปมา
เดี๋ยวสุขทุกข์ดีชั่วนะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงนะคอยรู้สึกแต่เวลาต้องการทำความสงบเราก็จับเข้าไปที่ลมหายใจนะให้ความสนใจที่ลมหายใจเวลาต้องการเจริญปัญญาเราให้ความสำคัญอยู่ที่ตัวจิตเบอร์หนึ่งหลวงพ่อให้การบ้านเพิ่มนะต่อไปเวลาอยู่ข้างนอกเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวคอยรู้สึกไว้นะเอาร่างกายมาช่วยด้วยถ้าลำพังนั่งสมาธิอย่างเดียวเดี๋ยวมันหลงเข้าไปข้างในรู้สึกร่างกายไปร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไว้นะจะได้ไปได้เร็วขึ้นเบอร์สองทุกวันทำในรูปแบบดูลมหายใจพร้อมบริกรรมพุทโธโดยเดินจงกรม40นาทีนั่งสมาธิ30นาทีจิตนิ่งระดับหนึ่งอยากเดินวิปัสสนาควรแก้ไขและปฏิบัติต่ออย่างไรคะดูลงไปเลยร่างกายกับจิตเนี่ยคนละอันกันนะร่างกายเนี้ยไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราคอยพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆนะเนี่ยมันจะก้าวหน้าได้ถ้ามุ่งไปที่จิตอันเดียวเนี่ยโอกาสที่จะติดสมาธินิ่งๆมันจะเยอะอย่าทิ้งร่างกายนะตรงนี้เพ่งแรงไปนิดนึงลองถอยจิตขึ้นนิดสิถอยจิตออกนิดนึงให้มันสบายกว่าไปนั่งเพ่งถ้าชอบแนวนี้นะก็หัดเดินปัญญาในสมาธิก็ได้นะเห็นไหมจิตมันทำงานได้เองนะทำกรรมฐานของเราไปแล้วเราเห็นว่าจิตมันทำงานได้เองแต่พอออกจากกรรมฐานนะยืนเดินนั่งนอนจะทำอะไรนะคอยรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไว้ไม่งั้นมันจะดิ่งเข้าไปข้างในมากเกินไปเบอร์สามทำในรูปแบบวันละ2 ชั่วโมงภาวนาในชีวิตประจำวันโดยใช้พุทโธเป็นเครื่องอยู่หลวงพ่อเคยสอนให้ฝึกการเจริญปัญญาด้วยการรู้ทุกข์ที่กายเห็นว่าจิตมีความตั้งมั่นในการเห็นกายเป็นอีกส่วนหนึ่งชัดเจนโดยไม่ได้ตั้งใจเห็นจิตโกรธจิตหลงไปคิดแล้วก็ดับเห็นความอิ่มใจพอใจที่แทรกเข้ามามันเป็นไปเองไม่มีใครสั่งความเป็นตัวตนมันห่างออกมาที่ภาวนาอย่างนี้ผิดถูกอย่างไรคะถูกแล้วล่ะทำมาได้ดีนะเบอร์สี่เบอร์สามไม่ทำต่อทำถูกแล้วไม่ต้องปรับไม่ต้องแก้อะไรหรอกเบอร์สี่ภาวนาโดยใช้คำบริกรรมหรือสวดมนต์แล้วดูจิตไหลแล้วรู้เพราะหากดูลมหายใจแล้วจะเพ่งแล้วแน่นที่ลำคอและที่หน้าอกบางทีถ้าเพ่งมากๆจะหยุดปฏิบัติแล้วไปฟังเพลงเพื่อให้จิตคลายแล้วมาบริกรรมต่อบางครั้งรู้สึกเห็นกายและท่อนแขนไม่ใช่เราไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าครับไม่ได้คิดเองหรอกนะต่อไปนี้นะมาที่กายให้เยอะขึ้นนะเพราะว่าถ้าเข้าตรงที่จิตอย่างที่เข้าเนี่ยมันจะดิ่งเข้าสมาธิลึกเกินไปเสียเวลาออกมาเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกถอยออกมาอยู่กับโลกข้างนอกนี้ให้ได้นะไม่หนีไปอยู่โลกข้างในออกมาตรงนี้แหละกิเลสมันอยู่ข้างนอกนี้ตรงนี้ดีกว่าตะกี้นะเนี่ยหัดรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆนะอย่ารักษา
รู้สึกร่างกายไปต่อไปก็จะเห็นนะร่างกายก็เป็นไตรลักษณ์ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ถ้าดิ่งเข้าไปที่จิตอย่าไปเพ่งเบอร์ห้าทุกวันทำในรูปแบบไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหลับบ้างหลงบ้างก็พยายามอยู่กับพุทโธฟังคลิปหลวงพ่อมาตลอดในชีวิตประจำวันอยู่กับพุทโธคอยดูความเปลี่ยนแปลงในจิตใจรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างก็กลับมาอยู่กับพุทโธสังเกตเบื้องหลังตัวเองร้ายกว่าที่เราคิดจะตั้งใจรักษาศีลภาวนาขอหลวงพ่อโปรดชี้แนะครับภาวนาดีนะแต่จิตมันยังล้ำหน้านิดหนึ่งยังออกข้างนอกนิดหนึ่งลองพุทโธให้หลวงพ่อดูสิหายใจพุทโธอย่างที่เราทำให้หลวงพ่อดูตอนนี้เลยลืมหลวงพ่อไปแล้วทำอย่างที่เราทำรู้สึกไหมจิตตรงนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันนะเมื่อกี้มันออกข้างนอกนะพุทโธไปแล้วก็รู้ทันจิตว่าจิตตั้งมั่นอยู่ก็รู้จิตเคลื่อนออกก็รู้ตั้งมั่นก็รู้เคลื่อนออกไปก็รู้นะฝึกปล่อยไปเรื่อยๆนะดีใช้ได้เบอร์หกสวดมนต์นั่งสมาธิเช้าเย็นนั่งสมาธิดูลมหายใจและพุทโธจิตยังไม่ค่อยตั้งมั่นมีสติระลึกรู้ลมหายใจระหว่างวันเผลอบ่อยพยายามพุทโธเมื่อรู้สึกตัวแต่ความคิดฟุ้งไปในอดีตไม่ค่อยสงบหลวงพ่อเคยให้ไปดูกายเวทนาและให้เจริญสติเพิ่มขึ้นทำสมาธิมากไปจะถูกโมหะแทรกที่ปฏิบัติอยู่เจริญปัญญาได้หรือยังคะอะไรนะประโยคสุดท้ายที่ปฏิบัติอยู่เจริญปัญญาได้หรือยังคะอย่าน้อมจิตให้เน่งๆนะตรงเนี้ยมันซึมไปเราจะเจริญปัญญาได้เนี่ยจิตเราต้องตั้งมั่นจริงๆนะถ้าจิตเราอ่อนซึมอยู่อย่างเงี้ยมันไม่เดินปัญญาหรอกรู้สึกตัวให้มากกว่านี้นิดหนึ่งรู้สึกสิลองรู้สึกตัวรู้สึกไหมตรงเนี้ยมันมีกำลังขึ้นมานะเมื่อกี้มันมีความสุขผุดขึ้นมานั่นแหละตัวผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะไอ้ส่วนที่ทำนั้นเป็นตัวโมหะนะอย่าไปแต่งอย่างนั้นนะอย่าทิ้งสติมีสติไว้แล้วพอจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้เนี่ยตั้งอย่างนี้ได้นะระดับนี้นะรู้สึกไหมร่างกายไม่ใช่เราเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าเดินปัญญานะแต่ถ้าจิตไปอย่างเงี้ยไม่เดินปัญญาหรอกจิตต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาเนี่ยตอนนี้น้อมเข้าไปอีกแล้วรู้สึกไหมถอยออกมาอย่าเข้าไปติดข้างในนะใช้ได้นะเบอร์หกดีอย่าไปทำซึมกันแล้วกันมีสติไว้นะแล้วมันจะเดินปัญญาได้ขันธ์มันแยกรู้สึกไหมขันธ์มันแยกนั่นแหละมันเริ่มเดินปัญญาแล้วดีเบอร์เจ็ดปฏิบัติในรูปแบบทุกวันด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิหลับตารู้สึกตัวระหว่างวันใช้การหายใจอานาปานสติขณะปฏิบัติแยกกายแยกจิตและยังเห็นเวทนาขันธ์เป็นก้อนความสุขอยู่ในชีวิตประจำวันเกิดสมาธิตั้งมั่นขึ้นในบางครั้งขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะเวลาทำสมาธินะไม่ต้องไปแต่งให้จิตเป็นแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้นะให้มันธรรมดากว่านี้หน่อยแล้วมันถึงจะเดินปัญญาง่าย
ถ้ามันเข้าไปล็อกอยู่อย่างเงี้ยมันไม่เดินปัญญาจริงอ่ะมันเหมือนจะเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาผ่านไปนะเห็นแต่จิตไม่ได้ตั้งมั่นจิตมันไม่เป็นธรรมชาติถอยออกมาหน่อยสิลองถอยออกมาเคลื่อนไม่ใช่ถอยตัวถอยจิตออกมาลืมตาสิลืมตาได้ไหมรู้สึกไหมตรงเนี้ยจิตมันเบลอๆอยู่นั่นแหละที่เราไปทำสมาธินั่นนามเป็นโมหะสมาธิทำแล้วจิตเราก็เคลิ้มมัวออกมาก็เบลอๆต่ออย่างเงี้ยไม่ดีนะทำสมาธิก็ทำด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวนะรู้สึกไหมจิตตรงเนี้ยดีกว่าตะกี้เยอะเลยตรงเนี้ยดีเห็นไหมมันเบิกบานมันอะไรได้เมื่อกี้มันก็อยู่อย่างเงี้ยนะปีหนึ่งมันก็อยู่อย่างนั้นแหละมันไปไหนไม่ได้บางทีก็เหมือนเห็นสภาวะนะแต่มันเห็นด้วยจิตที่ไม่มีคุณภาพนะปัญญาไม่เกิดหรอกเมื่อจิตเราต้องตั้งมั่นนะอย่าให้โมหะครอบอย่าทำไม่ต้องทำอะไรเห็นร่างกายหายใจไหมลองยิ้มสิเห็นร่างกายยิ้มไหมเห็นด้วยใจเห็นด้วยความรู้สึกนะไม่ได้เห็นด้วยตาเนี่ยตรงเนี้ยดีส่วนไอ้ที่เข้าไปติดนิ่งติดซึมอะไรนั้นไม่ได้เรื่องหรอกนะเสียเวลางั้นอย่าให้จิตไปติดเฉยสงบแต่ไม่ติดอย่าเข้าไปข้างในนะอยู่อย่างนี้ไว้แล้วเวลารวมสงบมันลงตรงนี้เลยไม่ต้องมุดเข้าไปค้างอยู่ข้างในนะอย่างนั้นไม่ได้เรื่องหรอกโมหะเยอะเบอร์ 8โอ้วันนี้ตรวจการบ้านยากมากเลยพวกติดสมาธิเป็นแถวเลยเบอร์ 8ฟุ้งซ่านหลงนานรู้ตัวได้น้อยกิเลสแรงๆจึงจะเห็นแต่ก็มีความตั้งใจภาวนาทุกวันสวดมนต์และเดินจงกรมดูร่างกายเดินบริกรรมเมตตาคุณังอรหังเมตตาไปด้วยไม่ค่อยเห็นสภาวะถ้าเห็นต้องจงใจดูหรือมีผัสสะแรงๆมากระทบเพราะรูปแบบที่ใช้ฝึกทำสมาธิหรือยังภาวนาไม่ถูกต้องตรงไหนคะทำให้หลวงพ่อดูสิที่ทำอยู่ลืมหลวงพ่อไปแล้วทำเหมือนเราปฏิบัติจริงๆนะตรงนี้ใช้ได้นะเนี่ยพอเราสงบอยู่กับตรงนี้นะพอจิตมันเคลื่อนเราก็รู้มันเคลื่อนเราก็รู้ไปแต่ถ้าจิตเราไปอยู่ข้างนอกเนี่ยนะหรือจิตเราซื่อบื้ออย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์เท่าไหร่จิตต้องตั้งมั่นถึงฐานจริงๆลองหายใจใหม่สิทำกรรมฐานสิทำไปเนี่ยอยู่ระดับเนี้ยนะจำตรงนี้ได้ไหมนะถ้าอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนี้ไม่ถูกนะทรงตัวรู้สึกไปแล้วเราก็จะเห็นเราไปแล้วเห็นนะร่างกายก็ถูกรู้สุขทุกข์ก็ถูกรู้ดีชั่วก็ถูกรู้จิตก็ถูกรู้นะนี่มันเดินปัญญาได้เวลาจิตตั้งมั่นเบอร์ 8นะสามารถแยกขันธ์ได้แล้วนะแยกขันธ์เป็นแล้วแต่ถ้าจิตเราผิดนะขันธ์มันก็ไม่แยกในขณะนั้นงั้นจิตเราต้องมีสมาธิที่ถูกต้องตรงนี้หลงนะหลงเรารู้หลงเรารู้นะ
ดีนะถ้าหลงแล้วรู้ว่าดีกว่ากลัวหลงแล้วก็รักษาไว้ไอ้นั่นหลงตลอดเลยตรงที่รักษานะอย่ารักษาเบอร์ 8ยังชินจะไปรักษามันนะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติสิไม่ต้องทำอะไรนะทำกรรมฐานไปเฉยๆสังเกตไหมคราวนี้มันไม่เข้าที่อย่างตะกี้แล้วนะมันไม่เข้าที่รู้ว่าไม่เข้าที่มันเข้าถึงฐานแล้วรู้ว่าเข้านะจิตใจเนี้ยเราบังคับไม่ได้ดูอย่างนี้เลยนะนี่แหละคือการเจริญปัญญาแล้วนะจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างจิตมันไม่เข้ามาอย่างเงี้ยเรารู้จิตเข้ามาเรารู้วันนี้เท่านี้ก็แล้วกันนะมีคนถามไปทางมูลนิธิเรื่อยๆนะอยากจองมาอยู่วัดทำได้ไหมตอนนี้ไม่มีกุฏิแล้วล่ะช่วงโควิดนะกุฏิมันว่างกุฏิที่ให้โยมเข้ามาพักแต่ก่อนเนี้ยพอมีโควิดจะไม่ได้รับโยมหลวงพ่อเลยรับพระมาเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ก็เลยไม่ได้รับโยมเข้ามาตอนนี้ภาวนาที่บ้านเอาก็แล้วกันจับหลักให้แม่นแล้วไปทำเอาเองบางคนก็อยากบวชถ้าอยากบวชแล้วเคยฟังหลวงพ่อเคยอะไรเนี่ยมาบวชก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่บวชก็ให้บวชชั่วคราวก่อนให้คนหนึ่ง3 เดือนอะไรเงี้ยเห็นถ้าลาราชการมา120 วันก็ตามนั้นไม่ได้รับพระประจำนะถ้ารับพระประจำเดือน2 เดือนก็เต็มหมดแล้วสิ่งที่หลวงพ่ออยากให้พวกเรามากที่สุดนั่นคือหลักของการปฏิบัติแล้วเราก็ไปปฏิบัติเอาเราไม่จำเป็นว่าต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยกันทั้งหมดหรอกมันยังไงมันก็ไม่พอเมื่อก่อนวัดครูบาอาจารย์จริงๆพระอยู่ทั้งหลายร้อยองค์200-300วัดครูบาอาจารย์นี่ทุกวันนี้รับแบบนั้นไม่ไหวนะเยอะงั้นบวชหลวงพ่อก็ให้บวชชั่วคราวแต่ประเภทพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอยากให้บวชนะเจ้าตัวไม่รู้จักหลวงพ่อไม่รู้จักการปฏิบัติไม่เคยฟังไม่เคยศึกษาเลยแบบนี้หลวงพ่อก็ไม่รับนะประเภทพ่อแม่เคี่ยวเข็นให้มาบวชนะลูกไม่ได้อยากบวชภาวนาไม่ได้หรอกเสียเวลามีเคยรับมาแล้วก็อยู่ได้5 วันหนีไปแล้วนะทนไม่ไหวอยู่ที่นี่ไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตทนไม่ได้แล้วคนยุคนี้นะหรือบางพวกทิฏฐิมานะแรงยึดถือความคิดความเห็นตัวเองรุนแรงอะไรพวกนี้พวกนี้มีการสอบสัมภาษณ์นะเข้ามาที่เนี่ยเซลล์จัดมากๆเขาไม่รับเหมือนกันนะเข้ามาแล้ววงการสงฆ์เขาเร่าร้อนไปด้วยนะมีคนวุ่นวายมาสักคนหนึ่งเนี่ยวัดก็ยุ่งนะหลวงพ่อพยายามให้วัดสงบอะไรเงี้ยงั้นไม่ใช่ทุกคนมาสมัครบวชแล้วให้บวชนะแต่คนที่มีใจพร้อมจะบวชนะหลวงพ่อให้บวชพร้อมที่จะฝึกตัวเองพร้อมที่จะขัดเกลาตัวเองพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรเงี้ยเขาให้บวชได้ส่วนใหญ่ก็ให้บวช3 เดือนอย่างเงี้ยพอให้รู้หลักที่จะปฏิบัติฆราวาสที่ว่าปฏิบัติดีนะพอมาบวชนะแล้วจะรู้เลยว่ามันดีคนละแบบนะดีอย่างฆราวาสนะเอาแค่ไม่ผิดศีลไม่อะไรทำสมาธิเดินจงกรมบ้างอะไรก็ดีแล้วแต่ดีอย่างพระเนี่ยนะต้องดีหลวงพ่อคุมเป็นขณะนะไม่ใช่คุมเป็นวันๆนะ
บางคนทนไม่ได้ครับพอบวชได้ช่วงหนึ่งจะรู้เลยว่าที่เคยทำอยู่นะมันไกลจากคำว่ารู้สึกตัวยังไกลมากเลยยกเว้นบางคนนะฆราวาสบางคนอินทรีย์แก่กล้าแล้วนะภาวนานิดๆหน่อยๆก็เข้าใจธรรมะได้ฆราวาสก็ทำได้ แต่ต้องแข็งแรงจริงต้องอดทนจริงนะถ้าใจวอกแวกโลเลอะไรไม่ได้กินหรอกแล้วพวกโลเลเหลวไหลอะไรยิ่งมาบวชนะเป็นพระเหลวไหลยิ่งบาปมากกว่าเก่าเป็นโยมดีกว่านะถ้าเราไม่ได้พร้อมจะบวชนะแล้วก็ปฏิบัติเอาที่บ้านฟัง YouTube เอาก็ทำได้คนที่ฟัง YouTube หลวงพ่อแล้วภาวนาเป็นมีเยอะนะมีเยอะแยะเลยพวกเราก็ฝึกเอาวันนี้พูดเท่านี้นะเกินเวลาไป5 นาที